สวัสดีค่ะเรามาตอนที่ EP ที่5เลยนะคะต่อจากคลิปที่แล้วหลังจากที่เราได้ถักความยาวแขนออกมาในคลิปที่แล้วเราบอกให้เพื่อนๆถักออกมา7ใช่ไหมคะแต่เราขอปรับมาเป็น6นะคะ1 2 3 4 5 6เราจะเริ่มขยายช่วงลายดอกที่6นี่ค่ะที่จะขึ้นแถวที่7เนี่ยเราจะต้องเซฟไหมนะคะเพราะว่าไหมของเราจะต้องเซฟสำหรับแขนอีกข้างถักความยาวเท่ากันค่ะส่วนตัวเสื้อยังไงก็ไม่พอเราจะต้องหาสีใกล้เคียงมาถักสลับเอาก็ได้ไม่เป็นไรค่ะเรารู้อยู่แต่แรกแล้วว่าไหมของเราไม่พอนะคะเพราะมีแค่250กรัมแต่ถ้าเพื่อนๆจะถักเสื้อแนะนำว่าให้มีไหมประมาณ400กรัมนะคะถ้าเป็นเดรสก็600-700กรัม800กรัมแล้วแต่ลายแล้วแต่ความสั้นยาวด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาถักแขนเสื้อต่อกันเลยค่ะเราจบตรงนี้นะคะจบแถวที่6จบตรง F 2หลักรวบขั้นด้วยโซ่4ใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็มาจบแถวแล้วก็ขึ้นแถวใหม่ F ตัวที่1 2 3 4ลงไปในนี้ในแถวต่อไปเราจะเริ่มขยายงานนะคะแถวนี้มันควรจะเป็น F ขั้นด้วยโซ่2 4หลักใช่ไหมแต่ในแถวนี้เราจะถัก F ขั้นด้วยโซ่2 5หลักนะคะนี่ค่ะเพื่อที่ลายของเราจะได้แตกออกเป็น2แฉกแบบนี้ขยายงานนะคะดอกละ2แฉกลักษณะนี้ค่ะเราได้ F 4หลักแล้วนะในแถวนี้ก็ขั้นด้วยโซ่3ปกติ1 2 3เสร็จแล้วให้เราถัก F ขั้นด้วยโซ่2 5หลักค่ะโซ่2 F ลงไป1 2หลักที่3โซ่2หลักที่4ลงไปโซ่2หลักที่5นี่นะคะพอหลักที่5นี่โซ่3แล้วก็ถักลงในลายเลยค่ะเว้น1หลักตักหลักที่2ขึ้นมานะคะเราก็จะได้4หลักตรงนี้เราก็จะได้ F 5ตัวขั้นด้วยโซ่2เราจะได้ทั้งหมด4ช่องค่ะแล้วก็ถักเหมือนเดิมโซ่3แล้วก็ลงในฝั่งนี้ F ขั้นด้วยโซ่2 5หลักลายของเราก็จะเริ่มขยายออกนะคะได้ครบ5หลักก็โซ่3แล้วก็ตักลงในหลักที่2นี่นะคะถักแบบนี้วนไปจนจบแถวเราถักมาจนสุดแถวจบแถวด้วยโซ่3แล้วก็ซีดึงผ่านตรงโซ่3ตรงจุดเริ่มต้นดึงผ่านค่ะในแถวต่อไปขยับมาในหลักที่2แล้วก็ดึงผ่านขึ้นโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F ตักลงไปในหลักถัดไปเลยค่ะก็จะเหลือ F 2หลักบนนี้นะคะตรงกับแถวนี้เลยเสร็จแล้วก็โซ่3ตรงนี้ก็ใช้โซ่3ตามปกตินะคะออกจากลายเนี่ยเพียงแค่มันขยายตรงนี้แค่นั้นเองค่ะในแถวต่อไปก็จะทำเม็ดข้าวโพดขั้นด้วยโซ่5ค่ะปกติมี3เม็ดแต่ในแถวนี้จะมี4เม็ดนะคะเพราะมี4ช่องนี่ค่ะก็ F 4ครั้งปลดหมดค่ะได้ครบ4หลักพลิกงานปักลงไปในโซ่1แล้วก็ดึงผ่านโซ่5นี่นะคะก็ถักเหมือนเดิมเพียงแค่จาก3เม็ดกลายเป็น4เม็ดแค่นั้นเองค่ะเม็ดข้าวโพดโซ่5เม็ดข้าวโพดเม็ดที่3ปักลงไปในหลักที่1ดึงผ่าน1 2 3 4 5เม็ดที่4 F 4หลักก่อนนะคะพอเม็ดที่4ก็โซ่3
แล้วก็ลงในลายตรงนี้เลยค่ะ เว้น1หลัก ปักลงในหลักที่2หลักที่3ก็จะเหลือ2หลักอยู่ในลาย ออกจากลายก็โซ่3แล้วก็ลงเม็ดข้าวโพดนะคะ ถักแบบนี้วนรอบค่ะ ตรงนี้ก็จาก3เม็ดเป็น4เม็ดเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเหลือ3ห่วงสำหรับฐานลายดอกต่อไป ถักแบบนี้วนรอบจนจบแถว เราถักมาสุดแถวจบด้วยโซ่3เสร็จแล้วก็ปักลงบนโซ่3ตรงหลักแรก ดึงผ่าน จบแถวนี้นะคะ แถวต่อไปปักเข็มเข้าไปในช่องตรงกลาง ดึงผ่าน ขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F นะคะ เอามือจับไว้แล้วก็ถักต่ออีก3โซ่ เป็นโซ่6ค่ะ เสร็จแล้วเราจะถัก F 6หลักลงในช่องแรก1 2 3 4 5 6ช่องแรกได้6หลัก ช่องที่2เราจะถัก7หลักนะคะ ก็ F ลงไป7หลัก1 2 3 4 5 6 7ช่องสุดท้ายเราก็จะถัก6หลักเหมือนช่องแรก1 2 3 4 5 6เราจะได้6หลัก7หลัก6หลัก6 3 18ได้ทั้งหมด19หลักนะคะ ในนี้ลายมันก็จะเริ่มขยายออกแล้วค่ะ ลงตรงนี้ก็โซ่3แล้วก็ปัก F 1หลักลงบนยอดตรงนี้ค่ะ ออกจากลายก็โซ่3แล้วก็ถักเหมือนเดิม เราจะถักให้ดูอีก1ครั้งนะคะ F 6หลักลงในช่องแรก1 2 3 4 5 6ช่องที่2 7หลัก1 2 3 4 5 6 7ช่องที่3 6หลักเหมือนช่องแรก1 2 3 4 5 6โซ่3 F ลงไปบนยอดนี้1 2 3แล้วก็เริ่มถักเหมือนเดิมค่ะ6หลัก7หลักแล้วก็6หลักทั้งหมดจะได้ F 19ตัวนะคะถักไปจนจบแถวเราถักมาจนสุดแถวก็จบงานด้วยโซ่3ปักเข็มเข้าไปบนโซ่3ตรงนี้ก็จะเหลือโซ่3ค่ะแล้วดึงผ่านเราจบแถวนี้นะคะในแถวถัดไปเราจะเลื่อนเข็มมาจนถึงหลักที่2นะคะดึงผ่านโซ่3นี้แล้วก็ดึงผ่านหลักแรกแล้วก็ตักเข็มเข้าไปงัดหลักที่2ขึ้นมาดึงผ่านเราจะขึ้นงานตรงนี้นะคะเราจะขึ้นด้วยโซ่3แทน F หลักที่1 F ลงในหลักถัดไปหลักถัดไปค่ะเราจะทำให้ได้10หลักนะคะหลักถัดไปแล้วก็หลักถัดไปทีนี้ก่อนที่เราจะไปล็อกที่2ที่มี7หลักนะคะให้เราปักลงบนซอกนี้นะคะ1ครั้งปัก F ลงไปค่ะแล้วก็ตักขึ้นมาปกตินี่นะคะเราจะได้1 2 3 4 5 6ตรงช่องแรกเราจะได้5หลักแล้วก็มีแอบอยู่บนนี้นะคะ1หลักเห็นไหมคะจะเป็น6หลักทีนี้ก็เริ่มข้ามมาช่องล็อกที่2เนี่ยตักลงไปหลักแรกอันนี้คือหลักที่7แล้วก็หลักที่8หลักที่9หลักที่10ให้มันได้10หลักนะคะอย่าพลาดระหว่างนี้จะมี1หลักเห็นไหมคะนับจากโซ่แรก1 2 3 4 5หลักที่6จะลงตรงนี้นะคะระหว่างล็อกที่1กับล็อกที่2เนี่ยหลักที่6แล้วก็ในล็อกที่2ก็จะมี4ตัว1 2 3 4เป็น10หลักนะคะก่อนจะไปดอกถัดไปเราจะคั้นงานด้วยโซ่2แล้วก็ให้ปักซ้ำลงในหลักที่10เห็นไหมคะหลักที่10หลักเมื่อกี้เนี่ยค่ะ F ลงไปค่ะงัดขึ้นมา
ดึงปลดสองปลดสองนี่คือหลักแรกของฝั่งนี้นะคะแล้วก็หลักที่สองหลักที่สามลงไปหลักที่สี่ได้ครบ4หลักแล้วก่อนจะไปล็อกสุดท้ายอย่าลืมนะคะให้ตักลงระหว่างนี้อีก1ครั้งเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนกันทั้ง2ข้างเลยค่ะแล้วก็เริ่มปักลงในล็อกสุดท้ายนี่เลยค่ะให้ได้ครบ10หลักหลักที่10มันจะเหลือหลักสุดท้ายเว้นไว้นะคะเห็นไหมคะมันก็จะเหมือนปกตินี่แหละค่ะเนี่ยเว้นหลักสุดท้ายแล้วก็เว้นหลักแรกเราเริ่มงานตรงนี้นะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นอีก1ดอกคันไดโซ่2แล้วฝั่งนี้จะเป็นอีก1ดอกคันงานไดโซ่7ค่ะสำหรับฐานดอกถัดไปคันงานปกตินะเสร็จแล้วก็จำได้ไหมคะเว้น1หลักปักลงหลักที่2เราทำให้ดู1ครั้งค่ะหลักถัดไปอันนี้ได้2หลักแล้วเนาะ3 4 5นี่นะคะอย่าลืมนะก่อนจะไปล็อก2ปักลงในนี้1หลักมันจะตรงกับเม็ดข้าวโพดตัวนี้เลยเนี่ยเป็นหลักที่6นะคะแล้วก็เริ่มเข้าไปในล็อกที่2อันนี้คือหลักที่7 8 9 10ได้ครบ10หลัก1 2คันไดโซ่2แล้วก็ซ้ำลงหลักเดิมดึงขึ้นมาก่อนแล้วก็ปลดหลักที่1 2 3มาฝั่งนี้พอครบ4หลักนะคะก่อนจะไปล็อกสุดท้ายอย่าลืมว่าต้องปักลงในร่องนี้ค่ะเนี่ยมันจะตรงกับเม็ดข้าวโพดหลักนี้เลยเนี่ยปักลงไปเป็นหลักที่5นะคะหลักที่6เริ่มเข้าไปช่องสุดท้ายละหลักที่7หลักที่8 9หลักที่10มันจะได้ดอกขวาดอกซ้ายแล้วก็ขั้นงานด้วยโซ่7แล้วก็เริ่มถักเหมือนเดิมค่ะให้ระวังแค่ว่าล็อก1นะคะได้5หลักตรงนี้พอหลักที่6ปักลงระหว่างกลางก่อนค่อยไปล็อกถัดไปอีก4ตัวขั้นงานด้วยโซ่2ฝั่งนี้ก็ซ้ำลงไปก่อนนะคะซ้ำลงไปในหลักเดิมหลักที่10เนี่ยก่อน1ครั้งแล้วก็ถัก3ตัวถัดมาก่อนจะไปล็อกสุดท้ายก็อย่าลืมมีอีก1หลักอยู่บนนี้จะตรงกับเม็ดข้าวโพดฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะคะให้ถักไปแบบนี้จนสุดแถวเราถักมาจนสุดแถวจบงานด้วยโซ่7แล้วก็ซีดึงผ่านกับโซ่3ตรงจุดเริ่มต้นดึงผ่านค่ะแถวนี้เราก็จะเห็นนะคะว่างานของเราเริ่มบานออกในแถวถัดไปเราก็จะเลื่อนมาในหลักที่2เหมือนเดิมดึงผ่านขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1ทีนี้ก็เริ่มถักง่ายแล้วค่ะปักลงไปในหลักถัดไปเป็น F หลักที่2หลักที่3 4 5 6 7 8ในแถวนี้จะเหลือ F 8หลักตามปกติแล้วนะคะเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายต่อไปเราจะขั้นงานที่ว่าทำเหมือนกลวยนี่นะคะก่อนอื่นเราจะถักโซ่2ก่อนค่ะเพราะตรงนี้มันแคบเนาะปกติเราใช้โซ่3ใช่ไหมเราจะปรับมาใช้โซ่2นะคะปัก F ลงไปในโซ่2ขั้นงานตรงนี้ด้วยโซ่3เหมือนเดิม F ลงที่เดิมจะได้เหมือนทรงกลวยเหลือฐานดอกถัดไปจะขึ้นตรงนี้ค่ะแค่ปรับโซ่ตรงนี้จากโซ่3เป็นโซ่2แค่นั้นเองจะมาฝั่งนี้ก็โซ่2แล้วก็เว้น1หลักปัก F ลงหลักถัดไปให้ได้8หลักนะคะหลักนี้เว้นหลักแรกกับหลักสุดท้าย2 3 4 5 6 7 8นี่นะคะ
ดอกนี้8หลักขั้นงานแบบนี้แล้วก็มา8หลักฝั่งนี้ ดอกถัดไปก็จะผุดขึ้นตรงนี้ค่ะตรงนี้นะคะตรงโซ่7เนี่ยถักปกติเลยออกจากลายก็คือโซ่3แล้วก็ถัก F ลงไปบนโซ่4กึ่งกลางของโซ่7นั่นเองขั้นงานด้วยโซ่3เสร็จแล้วก็ F ลงที่เดิมจะไปลายถัดไปก็โซ่3เหมือนกันนะคะแล้วก็เริ่มเว้น1หลักงัดหลักที่2ขึ้นมาแล้วก็ให้ถักให้ได้ครบทั้ง8หลักพอมาถึงจุดนี้นะคะจุดขั้นดอกก็ปรับจากโซ่3มาเป็นโซ่2 F ลงบนโซ่2ตรงนี้ขั้นงานด้วยโซ่3เหมือนเดิมให้ทำเป็นฐานดอกถัดไปก็จะผุดขึ้นกลางนี้นะคะแล้วก็ระหว่างดอกก็ขึ้นปกติให้ถักแบบนี้จนจบแถวถักมาจนสุดแถวก็จบงานด้วยโซ่3แล้วก็ดึงผ่านกับโซ่3เหมือนเดิมค่ะตรงจุดเริ่มต้นทีนี้ในแถวต่อไปเราก็ถักตามปกติเลยนะคะที่เราถักมาก็จะเริ่มเหมือนแถวนี้แล้วค่ะก็คือโซ่3แล้วก็ F 2ตัวรวบพร้อมกันขั้นด้วยโซ่4ก่อนอื่นอย่าลืมเลื่อนเข็มเข้าไปในหลักถัดไปค่ะแล้วก็โซ่3แทน F หลักที่1 F ลงไปตัวถัดไปแถวที่แล้วเป็น8แถวนี้ก็จะเหลือ6หลักค่ะรวมโซ่นะ1 2 3 4 5 6ให้เช็คงานด้วยนะคะ6หลักเสร็จแล้วก็โซ่3ค่ะแล้วก็เริ่มถักเหมือนตัวนี้เลยก็คือ F เข้าไปในโซ่3ปลดค้างไว้ครั้งที่1ปลดค้างไว้รวบขั้นงานด้วยโซ่4แล้วก็ถัก2หลักรวบลงที่เดิม1 2 3แล้วก็ถักเว้น1หลักปักลงหลักถัดไปให้ได้ครบทั้ง6หลักนี่ค่ะตั้งแต่แถวนี้ต่อไปเราก็จะไม่ปรับโซ่ลดโซ่แล้วนะคะก็ถักตามลายที่เราถักมานั่นแหละค่ะนี่ตรงนี้ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะลงในนี้ก็เหมือนเดิมออกจากลายโซ่3 F 2หลักรวบลงไปในนี้ขั้นงานด้วยโซ่4 F 2หลักรวบลงที่เดิมจะขึ้นลายถัดไปก็โซ่3เว้นหลักแรกปักลงหลักถัดไปเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายก็จะเหลือ6หลักแบบเดิมค่ะพอถึงตรงนี้ก็ทำเหมือนกันเราจะถักให้ดูแค่นี้นะคะถักวนรอบจนจบแถวแล้วถักจนมาสุดแถวก็โซ่3แล้วก็ดึงผ่านบนโซ่3ในหลักแรกในแถวต่อไปเราก็ดูตามลายเลยค่ะแต่ไม่ใช่แถวนี้นะเพราะแถวนี้มันเป็นขยายเราก็ดูตามลายที่ถักมาก็จะเป็น F โซ่2 F 4หลักนะคะจะได้3ช่องเม็ดข้าวโพดแถวถัดไปก็จะได้3เม็ดเลื่อนเข็มเข้ามาในหลักที่2ดึงผ่านขึ้นงานได้โซ่3แทน F หลักที่1 F ลงหลักถัดไปเป็นหลักที่2รวมโซ่หลักที่3หลักที่4ในแถวนี้จะเหลือ F 4หลักโซ่3แล้วก็ถัก F โซ่2 4หลักนะคะตัวที่3โซ่2ตัวที่4นี่นะคะพอตัวที่4โซ่3แล้วก็ลงฝั่งนี้ค่ะข้าม1หลักปักลงหลักที่2 3 4นี่นะคะตรงนี้ก็จะได้ F ขั้นด้วยโซ่2 4หลักจะได้ทั้งหมด3ช่องขั้นด้วยโซ่3ตามปกติออกจากลายก็โซ่3ระหว่างนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ F ขั้นด้วยโซ่2 4หลักทำแบบนี้จนสุดแถวนะคะถักไปค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถวถักมาจนสุดแถวจบด้วยโซ่3ดึงผ่านในโซ่3แถวถัดไปเราก็จะเริ่มถักเม็ดข้าวโพดขั้นด้วยโซ่5นะคะเลื่อนเข็มเข้าไปในหลักที่2 1 2 3ขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักแรกแล้วก็ F หลักที่2ลงในหลักถัดไปแถวนี้จะเหลือ F 2ตัวเลื่อนมาขึ้นมาออกจากลายโซ่3แล้วก็เริ่มถักเม็ดข้าวโพดลงในนี้ค่ะ
F 4 หลักถักเป็นแล้วเนาะทีนี้นี่ค่ะเม็ดข้าวโพดใครชอบพริกก็พริกงานใครชอบปลดเข็มก็แล้วแต่ตามสไตล์เลยค่ะแล้วแต่ความถนัดปลดเข็มที่1ดึงผ่านขั้นงานด้วยโซ่5ก็จะได้เม็ดข้าวโพด3เม็ดขั้นด้วยโซ่5นะคะดึงผ่านพอเม็ดที่3นี่ก็โซ่3แล้วก็เว้น1หลักปักลงในลายเลยค่ะในแถวนี้ก็จะเหลือ F 2หลักอยู่บนนี้นะคะถักออกจากลายก็โซ่3แล้วก็เริ่มถักเม็ดข้าวโพดเราไม่สาธิตให้ดูแล้วนะคะให้เพื่อนๆถักดอกนี้ให้เสร็จค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตอนดอกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาถักริมปลายแขนกันค่ะเราได้ถักตั้งแต่ช่วงขยายมาถึงดอกนี้เกือบเต็มแล้วนะคะเหลือแถวสุดท้ายปลายสุดทีนี้แถวสุดท้ายปลายสุดเราจะเก็บริมไปในตัวค่ะให้เราเลื่อนเข็มเข้าไปตรงกลางแล้วดึงผ่านเราจะขึ้นงานด้วยโซ่3ก็เป็นตัว F นะคะอยู่บนยอดนี้แล้วก็ขั้นด้วยโซ่3 1 2 3เป็นโซ่6นะคะให้ X ลงในนี้ก่อนด้านข้างเม็ดข้าวโพดเนี่ย1ครั้งเสร็จแล้วให้ครั้งที่2 x ลงในเม็ดข้าวโพดเห็นไหมคะ x ลงไปไอตัวที่2นี่เราจะถักโซ่3แล้วก็ทำตุ่มก็ x ลงไปในนี้เลยหลักที่2เราจะทำอย่างนี้นะคะทีนี้ในโซ่5เราจะ x ครั้งที่1ครั้งที่2นี่ทำตุ่มด้วยโซ่3เหมือนกันกับเมื่อกี้นี่นะคะแล้วก็ x ลงไปในนี้1ครั้งครั้งที่2บนเม็ดข้าวโพดเราจะถักตุ่มด้วยโซ่3ทุกหลักที่2นั่นเองนี่ค่ะเสร็จแล้วก็ x 1 x 2หลักที่2นี่ก็มีโซ่3แล้วก็ทำตุ่มนะคะ x ลงไป1ครั้งในนี้ก่อนครั้งที่2ก็ในเม็ดข้าวโพดฝั่งนี้1 2 3แทงผ่าน2เส้นก่อนค่ะแบบนี้แล้วก็ x ทีนี้ก็ x ตัวสุดท้ายเหน็บเหมือนตัวแรกเลยนะคะมันจะลงฝั่งนี้พอตอนจบก็ต้องลงฝั่งนี้ด้วยค่ะ 1x นี่นะคะในนี้จะได้5ตุ่มด้านบน x 1 x 2มีตุ่ม x 1 x 2มีตุ่ม x 1 x 2มีตุ่มจะสังเกตได้ว่ามันจะมีตุ่มบนเม็ดข้าวโพดแล้วก็อยู่ในโซ่5แล้วก็เม็ดข้าวโพดในโซ่5เม็ดข้าวโพดมันจะสลับกันนะคะทีนี้อยู่บนยอดเราก็ถักแบบนี้ค่ะโซ่3แล้วก็ F โซ่3 F ลงตรงกลางเลยก็จะมีหลักบนยอด1หลัก1 2 3ลงฝั่งนี้นะคะเหมือนกันกับที่ทำมาเลยก็คือ x ลงไปแอบตรงนี้ก่อนข้างเม็ดข้าวโพด 1x x ที่2ลงในเม็ดข้าวโพดตัวที่2นี่ก็โซ่3แล้วก็ทำตุ่มในห่วงแล้วนะคะทีนี้ในห่วงโซ่5 x 1 x ครั้งที่2นี่มีตุ่มแล้วก็ x 1ลงไปในโซ่1ครั้ง x 2ในเม็ดข้าวโพดมันจะสลับกันเห็นไหมคะบนเม็ดระหว่างเม็ดแล้วก็มาบนเม็ดข้าวโพดถ้าเพื่อนๆไม่ชอบริมลายนี้ก็สามารถหาริมลายอื่นมาใส่ได้อีกนะคะแล้วแต่คนชอบเลย x ครั้งที่2 1 2 3 x 1 x 2 1 2 3พอได้ตุ่มตัวสุดท้ายก็อย่าลืมลง x เหน็บไว้ข้างนี้ด้วยนะคะมันจะได้มี x ซ้ายขวาเหมือนกันทีนี้ก็ขั้นงานด้วยโซ่3 1 2 3แล้วก็ปักยอด f ลงไปในนี้ตัวสุดท้ายเห็นไหมคะลงฝั่งนี้ก็ขั้นงานด้วยโซ่3ก่อนแล้วก็เหน็บ x ก่อน1ครั้งแล้วก็ x ตัวที่2อยู่บนนี้เนี่ยค่ะใน1ช่วงมันจะได้5ตุ่มนะตรงนี้ก็โซ่3แล้วก็ F อย่าลืมว่า x หน้า x หลัง x
x แล้วก็ถักตุ่มถักแบบนี้วนไปจนจบแถวพอมาถึง x ตัวสุดท้ายก็ถักโซ่3แล้วก็มาซีดึงผ่านกับโซ่3ตัวนี้ค่ะตรงนี้ก็จะเหลือโซ่3นะแล้วก็ตัดเก็บหางไหมให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูตอนแขนเราเสร็จค่ะนี่นะคะปลายแขนของเรายังไม่ได้รีดก็สวยงามแล้วนะคะนี่ค่ะอีกฝั่งหนึ่งก็ให้ถักเหมือนกันนะคะถักเหมือนกันทั้ง2ข้างเลยใต้วงแขนก็จะเพิ่ม2 ดอกเหมือนกันนะคะนี่ขึ้นเหมือนกันมี2 ดอกขึ้นตรงนี้ต่อไปสุดท้ายเราก็จะมาเก็บริมคอค่ะหรือใครไม่เก็บก็ได้นะมันก็จะเป็นเหมือนคอปาดสวยดีค่ะถ้าไม่เก็บก็สวยแต่เดี๋ยวเราจะมาเก็บริมคอการเก็บริมคอเราจะเปลี่ยนมาใช้เข็มหัวเล็กก็ได้นะคะถ้าว่าคอเพื่อนๆย้วยมากแต่เราจะใช้เข็มเดิมเลยเราจะขึ้นงานตรงช่วงด้านหลังนะคะเก็บด้านหลังหรือตรงช่วงนี้ก็ได้อันนี้ด้านหลังนี่เราจะเริ่มจากมุมด้านหลังนะคะแทงเข็มเข้าไปใครกลัวหลุดก็อย่าลืมนะคะมัดเป็นเงื่อนตายแต่เราจะดึงไหมขึ้นมาเหลือไว้ประมาณนิ้วนึงค่ะแล้วเราจะถักโซ่3นี่ไม่รวมอันแรกนะคะเพราะว่าอันแรกนี่แทน x โซ่3เสร็จแล้วให้ x ลงในช่องถัดไปแล้วเก็บหางไหมที่เหลือขึ้นมาด้วยพับซ้ายพับขวาโซ่3 x ลงในช่องถัดไปโซ่3 x 1 2 3โซ่3 x เราเริ่มต้นตรงนี้ติดมาร์กไว้เดี๋ยวลืมนี่นะคะถักวนรอบคอจนจบแถวถักมาจนถึงห่วงสุดท้ายนะคะก็ให้ x ลงไปกับห่วงแรกที่เราขึ้นงานจบแถวแบบนี้ค่ะเราก็จะได้ห่วงเล็กๆรอบคอเก็บริมคอแถวสุดท้ายนะคะใครอยากจะทำเป็นเหมือนกับตุ่มเหมือนปลายแขนก็ได้ค่ะ x เข้าไปในห่วงแรกครั้งที่1หลักที่2พอหลักที่2เราก็ทำตุ่มด้วยโซ่3ดึงผ่าน x ลงไปที่เดิม1ครั้งก็จะได้ตุ่มเล็กๆแบบนี้ค่ะแล้วในห่วงถัดไป x 1 x 2พอ x หลักที่2ถักโซ่3ทำตุ่มนะคะแล้วก็ x ลงไปที่เดิม1ครั้งหลักที่1หลักที่2พอหลักที่2ก็โซ่3แล้วก็ดึงผ่าน x ลงไป1ครั้งในห่วงก็จะมี 3x หลักที่2ก็จะทำตุ่มนะคะถักเวียนไปจนรอบคอจนจบแถวแล้วก็มาซีดึงผ่านตัดเก็บหางไหมให้เรียบร้อยตรงจุดเริ่มต้นหรืออีกแบบหนึ่งเหมือนตัวสีม่วงถ้าจะถักเหมือนตัวสีม่วงเราจบงานตรงนี้เราเลื่อนเข็มมาในห่วง x ลงไปค่ะเราจะถักโซ่2เสร็จแล้วให้ f ลงไปใน x ครั้งที่1 x ครั้งที่2พอได้2x ก็ x ลงไปในห่วงถัดไปเลยแบบนี้ค่ะ1 2 f 2หลักลงใน x 1 2แล้วก็ x ลงในห่วงถัดไปอีก1ครั้งนะคะโซ่2 f ลงไปใน x 1 x 2แล้วก็ x ลงในห่วงถัดไปนี่ค่ะก็จะทำแบบนี้วนรอบคอนะคะแล้วแต่คุณชอบเนาะใครชอบแบบไหนก็จัดไปนะคะเดี๋ยวเราขอตัวถักแขนอีกข้างให้เสร็จแล้วก็หาสีที่มันใกล้เคียงกันมาถักสลับเพื่อให้ได้เสื้อตัวนี้แล้วเราจะมารีวิวในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ